ที่เรียกนึกว่าติดตกเบาตกอย่างหนักครับบ้าเลยโอ้รถพญาน้อยว่าถือว่าปิวบ่เนาะบ้านี้เบิ่งเอารถเด้อนี่มันพายุชัดๆ